여러분 안녕하십니까? สวัสดีครับทุกท่านครับ 우리 성경 말씀 읽겠습니다. 마태복음 14장 25절. วันนี้จะดูในพระคัมภีร์นะครับในมัทธิวบทที่14นะครับข้อที่25นะครับ 한 절씩 읽겠습니다. จะอ่านข้อเดียวไปเรื่อยๆนะครับ 마태복음 14장 25절. 밤 사경에 예수께서 바다 위로 걸어서 제자들에게 오시니 ครั้นเวลา3 ยามเศษพระองค์จึงเสด็จทรงดำเนินบนน้ำทะเลไปยังเหล่าสาวก 제자들이 그 바다 위로 걸어오심을 보고 놀라 유령이라 하며 무서워하여 소리 지르거늘 ครั้นเมื่อเหล่าสาวกเห็นพระองค์ทรงดำเนินมาบนทะเลเขาก็ตกใจนักร้องอึ้งไปเพราะกลัวคิดว่าเป็นผี 예수께서 즉시 일러 가라사대 안심하라 내니 두려워 말라 ในทันใดนั้นพระเยซูตรัสกับเขาว่าทำใจไว้ให้ดีเถิดเราเองอย่ากลัวเลย 베드로가 대답하여 가로되 주여 만일 주시어든 나를 명하사 물 위로 오라 하소서 한대 ฝ่ายเปโตรจึงทูลตอบพระองค์ว่าพระองค์เจ้าข้าถ้าเป็นพระองค์แน่แล้วขอทรงโปรดบอกให้ข้าพระองค์เดินบนน้ำให้ไปหาพระองค์ 오라 하시니 베드로가 배에서 내려 물 위로 걸어서 예수께로 가되 พระองค์ตรัสว่ามาเถิดเปโตรจึงลงจากเรือเดินบนน้ำไปหาพระเยซู 바람을 보고 무서워 빠져가는지라 소리질러 가로되 주여 나를 구원하소서 하니 แต่เมื่อเขาเห็นลมพัดแรงก็กลัวและเมื่อกำลังจะจมก็ร้องว่าพระองค์เจ้าข้าช่วยข้าพระองค์ด้วย 예수께서 즉시 손을 내밀어 저를 붙잡으시며 가라사대 믿음이 적은 자여 왜 의심하였느냐 하시고 ในทันใดนั้นพระเยซูทรงเอื้อมพระหัตถ์จับเขาไว้แล้วตรัสว่าท่านสงสัยทำไมท่านช่างมีความเชื่อน้อยเสียจริง 배에 함께 오름에 바람이 그치는지라 เมื่อพระองค์กับเปโตรขึ้นเรือแล้วลมก็เงียบลง 32절까지 읽어드렸습니다. ครับได้อ่านถึงข้อที่32นะครับ 태국에 오니까 너무 좋습니다. ครับเมื่อมาที่ประเทศไทยแล้วรู้สึกว่าดีมากเลยครับ 첫째 따뜻해서 좋습니다. อย่างแรกเลยก็คืออบอุ่นดีครับ 사실 덥거든요. ความจริงคือร้อนนะครับ 한국은 지금 겨울입니다. ตอนนี้ประเทศเกาหลีเนี่ยเป็นฤดูหนาวครับ 눈도 오고 이제 두꺼운 잠바 입고 다니는데 คือหิมะตกด้วยตอนนี้กำลังสวมเสื้อกันหนาวหนาๆกันอยู่นะครับ 한국 여름하고 비슷한 것 같습니다. แล้วตอนนี้อากาศเหมือนกับฤดูร้อนที่ประเทศเกาหลีเลยครับ 한국에 와보신 분들 잘 아시겠지만 คนที่เคยมาเกาหลีน่าจะรู้นะครับ 한 35도 정도 되는 것 같아요. น่าจะ35องศาหรือเปล่านะครับ 그래서 겨울 나라에서 여름 나라로 이렇게 왔다고 생각하고 있습니다. ก็เลยกำลังคิดว่าจากประเทศฤดูหนาวได้มาที่ประเทศฤดูร้อนนะครับ 저는 이제 구원을 받고 이제 저도 제 인생이 달라졌는데요. ผมเองชีวิตของผมก็ได้เปลี่ยนหลังจากที่ผมได้รับการชำระบาปครับ 구원을 받기 전하고 구원받은 후에 제 삶은 너무너무 달라졌습니다. ชีวิตก่อนจะได้รับการชำระบาปและหลังแตกต่างกันอย่างมากเลยครับ 첫째는 제 마음이 이제 달라졌고요. อย่างแรกเลยก็คือจิตใจของผมเปลี่ยน 두 번째로는 제 삶이 달라졌습니다. และอย่างที่สองคือชีวิตเปลี่ยนครับ 마음이 이렇게 달라지니까 삶도 이렇게 따라가는 것 같아요. เมื่อจิตใจเปลี่ยนรู้สึกว่าชีวิตก็ตามจิตใจนั้นไปครับ 전에는 이제 여러분 여기 해가 뜨잖아요. อย่างพระอาทิตย์ก็ขึ้นถูกไหมครับ 해가 뜨면 그냥 해가 떴구나 이렇게 생각을 했었는데 แต่ก่อนก็แค่คิดว่าพระอาทิตย์ขึ้นแล้ว 이제는 해가 뜨기 전에 이제 해를 볼 수 있다는 생각이 듭니다. แต่ตอนนี้จะรู้สึกว่าจะได้เห็นดวงอาทิตย์ก่อนที่มันจะขึ้นครับ 왜냐하면 지금 해가 보이지 않지만 เพราะว่าตอนนี้อาจจะยังไม่เห็นดวงอาทิตย์ 이제 조금 있으면 해가 뜰 거라고 믿기 때문이죠.
แต่อีกไม่นานก็เชื่อว่าอีกไม่นานเนี่ยดวงอาทิตย์ก็จะขึ้น 이제 그렇게 마음이 달라진 것 같아요. รู้สึกว่าจิตใจมันเปลี่ยนไปในสภาพประมาณนี้ครับ 여기 우리 링컨 학생들 많이 앉아 있는데 ในที่นี้ก็เห็นนักเรียนลิงคอล์นนั่งอยู่กันเยอะนะครับ 저도 아이가 셋입니다. ผมเองก็มีลูกอยู่3คนครับ 물론 지금은 이제 다 대학을 졸업하고 대학생이기도 하고요. แน่นอนว่าตอนนี้ก็เรียนจบกันแล้วและส่วนมาก ตอนนี้ก็เป็นนักศึกษากัน 중고등학교 다 링컨을 다녔습니다. แล้วทั้งมต้นมปลายก็เรียนลิงคอล์นกันครับ 링컨을 다니면서 우리 아이들도 굉장히 좋아졌습니다. และลูกๆของผมเองก็ดีขึ้นเพราะได้เรียนในโรงเรียนลิงคอล์นครับ 제가 걱정하지 않을 정도로 좋아졌습니다. ดีขึ้นจนผมไม่ต้องกังวลเลยครับ 왜냐하면 바옥수 목사님께서 링컨을 만들 때 เพราะว่าตอนที่อาจารย์พาอุกซูได้ก่อตั้งโรงเรียนลิงคอล์น 세상에서 우리 아이들을 지켜주자 이런 뜻으로 만들었습니다. ได้สร้างด้วยจิตใจว่าเราปกป้องเด็กของเราจากโลกนี้กันเถอะ 세상에서 우리 아이들을 이렇게 지켜줄 수 있는 곳은 링컨이라고 말씀하셨어요. และได้พูดว่าที่จะสามารถปกป้องเราจากทางโลกนี้คือลิงคอล์ 제가 น 이제 ครับ 그 이야기를 들을 때 이런 생각을 했습니다. เมื่อตอนที่ผมได้ยินเรื่องแบบนั้นได้คิดอย่างนี้ครับ 세상에서 이제 우리 아이들만 지킨 게 아니라 세상에서 나도 지켜줬다. คือไม่ได้ปกป้องลูกจากทางโลกอย่างเดียว แต่ว่าได้ปกป้องผมด้วยผมรู้สึกอย่าง 제가 นี้ครับ 구원을 받지 않았다면 제가 교회 안에 이렇게 있지 못했을 겁니다. ถ้าผมไม่ได้รับการชำระบาปผมก็คงไม่ได้อยู่ในคริสตจักรครับ 그리고 어떤 이 생각도 건전한 생각이나 건강한 생각도 아마 못하고 살았을 거예요. แล้วคงจะคิดในทางที่ดีหรือว่าคิดอย่างด้วยความสดใสอะไรอย่างนี้ก็ไม่ได้ครับ 마치 우리가 이제 구원을 받는다는 건 죄가 이제 마음에서부터 사해지는 거잖아요. การได้รับการชำระบาปก็คือการได้รับการชำระล้างบาปในใจครับ 자, 구원을 받지 못했다면 나는 죄인으로 한 평생을 살아갈 수밖에 없는 거죠. ถ้าไม่ได้รับการชำระบาปผมก็ต้องใช้ชีวิตเป็นคนบาปไปตลอดทั้งชีวิตครับ 근데 구원을 받으니까 그런 잘못된 생각에서 제가 벗어나서 살 수가 있는 겁니다. แต่หลังจากที่ได้การชำระบาปผมก็ได้สามารถใช้ชีวิตที่หลุดพ้นจากสิ่งนั้นได้ครับ 세상에 정상적인 생각을 가지고 사는 사람들이 많을 것 같아도 그렇지 않거든요. จริงๆดูเหมือนว่าในโลกนี้จะมีคนที่คิดปกติบนโลกนี้น่าจะเยอะแต่ไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับ 사람들이 다 정상적인 것 같지만 사실은 정상적이지 않는 그런 생각이나 말이 너무 많아요. ดูคนแล้วมันดูเหมือนปกติครับแต่ว่าจริงๆแล้วก็มีคนที่ไม่ได้เป็นอย่างนั้นแล้วก็มีคำพูดที่พูดออกมาแล้วไม่ได้เป็นอย่างนั้นค่อนข้างเยอะมากครับ 그러니까 구원을 받기 전에 저는 정상적으로 사는 것처럼 살았는데 อย่างผมเองก่อนจะได้การชำระบาปผมคิดว่าผมใช้ชีวิตเหมือนคนปกติทั่วไป 여러분 모든 초점이 죄인이라는 초점을 가지고 사는데 그게 정상적일 수는 없잖아요. แต่ศูนย์กลางของมันเนี่ยอยู่ในสิ่งที่เรียกว่าคนบาปในศูนย์กลางของมันเป็นคนบาปใช้ชีวิตปกติก็ไม่ได้ถูกไหมครับ 그러니까 정상적으로 생각하고 정상적인 마음을 가지고 정상적으로 말하고 사는 것이 이게 얼마나 놀라운 건지 몰라요. การที่เรามีความคิดที่ปกติและมีจิตใจที่ปกติและคติความคิดที่ปกติและใช้ชีวิตเป็นสิ่งที่อัศจรรย์มากเลยนะครับ 그래서 바옥수 목사님께서는 지혜로운 사람은 자기 생각을 업신여긴다고 하더라고요. อาจารย์พักก็เลยเคยพูดว่าคนที่มีสติปัญญาเนี่ยจะดูแคลนความคิดของตัวเอง 내 생각을 업신여기면 그때부터 예수님의 생각을 존경한다고 하더라고요. เมื่อตอนที่เราดูหมิ่นความคิดของตัวเองตั้งแต่ตอนนั้นจะเริ่มยกย่องคำของพระเยซู 여러분 다른 사람의 이야기를 존경한다라고 생각해 본 적 있습니까? ทุกท่านเคยคิดถึงเรื่องการยกย่องคำของคนอื่นไหมครับ 여러분 내 생각을 업신여기지 않으면 다른 사람들의 생각을 존경할 수가 없어요. ถ้าไม่ดูแคลนความคิดของตัวเองนะครับจะไม่สามารถจะยกย่องคำของคนอื่นได้เด็ดขาดครับ 그리고 내 생각을 업신여기지 않으면 항상 어그러뜨린 어떤 그런 삶을 살 수밖에 없는 겁니다. แล้วถ้าไม่ดูหมิ่นความคิดของตัวเองก็จะได้แต่ใช้ชีวิตที่มันทำร้ายตัวเองไปเรื่อยๆครับ 그래서 바옥수 목사님께서는 이 생각을
죽이라고 말씀을 하셨어요. เพราะฉะนั้นอาจารย์พาร์คก็เลยได้บอกว่าต้องฆ่าความคิดนี้ 예, 내 생각을 죽이고 삽시다 이렇게 이야기한 적이 있어요. อาจารย์เคยพูดว่าเราใช้ชีวิตโดยที่ฆ่าความคิดของตัวเองกันเถอะ 그리고 예수님의 말씀을 우리 마음에 넣읍시다 이렇게 이야기를 하시더라고요. แล้วก็ได้พูดว่าแล้วใส่จิตใจของพระเยซูไว้ในใจของเรากันเถอะ 한 번은 목사님께서 이런 이야기를 하셨어요. ครั้งหนึ่งครับอาจารย์พูดอย่างนี้ครับ 예수님의 때가 아닌데 예수님의 때를 만드는 방법이 성경에 있습니다. 이렇게 이야기하셨어요. ได้พูดว่ามันไม่ใช่เวลาของพระเยซูแต่พระคัมภีร์จะพูดถึงสอนถึงเรื่อง 저는 이제 우리 기본주의 선교회 목사입니다. การสร้างเวลาของพระเยซูอย่างผมเนี่ยเป็นอาจารย์ในโบสถ์มิชชั่นข่าวประเสริฐ 제 목사이기 전에 또 저도 여러분들처럼 형제였죠. ก่อนที่ผมจะเป็นอาจารย์ผมก็เป็นเหมือนทุกท่านที่เป็นบราเดอร์ครับ 그리고 또 형제 자매고 목사지만 저는 하나님의 사람입니다. ถึงผมจะเป็นบราเดอร์ซิสเตอร์และอาจารย์แต่ก็เป็นคนของพระเจ้าครับ 예수님의 일하는 때가 아닌데 ไม่ใช่เวลาที่พระเยซูจะทำงาน 예수님이 일하는 때를 만드는 방법이 있다는 거죠. แต่มันมีวิธีที่จะสร้างให้เป็นเวลาทำงานของพระเยซู 네, 여러분 형제고 자매고 목사고 다 떠나서 คือมันไม่สำคัญว่าเป็น brother sister หรือเป็นอาจารย์ครับ 가장 중요한 건 저와 여러분들은 하나님의 사람들인데요. สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือผมและทุกท่านเป็นคนของพระเจ้า 하나님의 사람들에게 가장 중요한 게 있다면 ถ้ามีสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับคนของพระเจ้าก็คือ 하나님이 저와 여러분들에게 일을 하는 겁니다. พระเจ้าทรงทำงานกับผมและทุกท่านครับ 만약에 하나님의 사람인 나에게 일을 안 한다면 ถ้าพระเจ้าไม่ทรงทำงานกับคนแห่งพระเจ้า 하나님의 사람으로서의 역할을 못하고 사는 사람이 되겠죠. ก็คงจะกลายเป็นคนที่ไม่ได้ทำหน้าที่ของคนแห่งพระเจ้าครับ 그래서 하나님의 사람에게 가장 중요한 건 하나님이 일하는 거라고 생각합니다. เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดของคนแห่งพระเจ้าคือการที่พระเจ้าทรงทำงานครับ 근데 목사님께서 예수님이 일하실 때가 아닌데 일하실 때를 만드는 방법이 있다고 하시는 거죠. แต่อาจารย์ได้บอกว่าถึงจะไม่ใช่เวลาที่พระเยซูจะทำงานแต่มันมีวิธีที่จะสร้างให้เป็นเวลาของพระเย 제 ซูที่ทำงาน 귀가 이렇게 쫑긋 이렇게 섰습니다. อย่างหูของผมก็จะค่อนข้างตั้งขึ้นนะครับ 오늘 이 시간에 우리가 하나님이 일하는 사람이 됐으면 좋겠습니다. ในเวลานี้ผมเองก็อยากจะให้ทุกท่านเนี่ยเป็นคนที่พระเจ้าทรงทำงานเหมือนกันครับ 아멘. อาเมนไหมครับ 네. 오늘 이 시간에 하나님이 어떻게 일하는지 그 부분에 대해서 좀 이야기를 좀 드리고 싶습니다. ในเวลานี้ผมอยากจะพูดถึงเรื่องที่ว่าพระเจ้าทรงทำงานกับเราอย่างไรครับ 자, 예수님의 때를 만드는 방법에 대하여 요한복음 2장 말씀을 목사님이 하셨어요. ตอนที่อาจารย์พูดถึงช่วงเวลาที่พระเยซูทำงานอาจารย์ได้พูดถึงยอห์นบทที่2ครับ 가나 혼인 잔치집 이야기 아시죠? รู้จักเรื่องของงานสมรสในหมู่บ้านคานากัน 예, ใช่ไหมครับ 포도주가 모자랐습니다. เหล้าองุ่นหมดครับ 그 예수님이 거기 계셨는데 แล้วพระเยซูอยู่ที่นั่น 그 예수의 어머니 마리아가 이야기했습니다. แล้วแม่ของพระเยซูมารีได้พูดครับ 포도주가 모자라다고. เนี่ยเหล้าองุ่นหมด 예수님이 그 이야기를 듣고 좀 별로 이렇게 좋아하지 않으신 것 같아요. เมื่อตอนที่พระเยซูได้ยินพระเยซูดูเหมือนพระเยซูไม่ค่อยถูกใจชอบใจครับ 어머니 마리아가 포도주가 모자라다고 하면 이렇게 공손하게 대답을 해줘야 되는데 ถ้ามารีซึ่งเป็นแม่เนี่ยได้พูดแบบนี้ก็น่าจะต้องตอบด้วยความอ่อนน้อ 그 ม 어머니에게 이렇게 이야기하는 겁니다. แต่กลับพูดกับแม่แบบนี้ครับ 여자여 나와 무슨 상관이 있나이까? หญิงเอ๋ยเป็นธุระอะไรของข้าพเจ้า 여러분들이 이렇게 기분 좋을 때는 사람들하고 대화할 때 좀 좋게 이야기하지 않습니까? อย่างตอนที่เราอารมณ์ดีก็จะคุยกับผู้คนแบบดีๆถูกไหมครับ 기분이 안 좋으면 어떻게 대답합니까? ตอนที่อารมณ์ไม่ดีจะคุยยังไงครับ 여기 태국 분들 모르겠는데 한국 사람들은 좀 그런 경향이 있어요. ผมไม่รู้คนไทยนะครับแต่คนเกาหลีจะค่อนข้างเป็นแบบนี้ครับ 나하고 무슨 상관이야? เป็นธุระอะไรของฉัน 예,
이렇게 대답할 때가 있어요. จะมีตอนที่จะตอบอย่างนี้ครับ 아, 그래서 예수님이 그렇게 대답하셨는지 모르겠지만 ไม่รู้เหมือนกันครับพระเยซูตอบแบบนี้หรือเปล่านะครับ 나와 무슨 상관이 있나이까라고 했어요. คือพระเยซูได้บอกว่าเป็นธุระอะไรของข้าพเจ้า 그것도 어머니한테 여자여 하면서 이렇게 좀 이야기했습니다. แล้วได้บอกกับแม่ว่าหญิงเอ๋ย 그 이야기를 들은 어머니 마리아가 생각을 했습니다. แล้วแม่ซึ่งที่ชื่อว่ามารีได้คิดครับ 그 물도는 이제 그 하인들을 불렀어요. ได้เรียกคนใช้ที่ตักน้ำมาครับ 그리고 하인들에게 이야기를 했습니다. และบอกกับพวกคนใช้ 예수께서 무슨 말씀하시든지 그대로 하라. ไม่ว่าพระเยซูจะทรงพูดว่าอะไรให้ทำตาม 자, 그 นั้น 소리를 예수님이 들으셨어요. พระเยซูได้ยินสิ่งนี้ครับ 조금 전에 예수님하고 어머니 마리아하고 대화를 하다가 ก่อนหน้านี้แม่ซึ่งเป็นมารีและพระเยซูคุยกัน 별로 대화의 어떤 이 그 모습이 별로 좋지 않았는데 ลักษณะการคุยณตอนนั้นไม่ค่อยดีครับ 근데 예수님이 이렇게 가시다가 그 하인들에게 그 마리아가 이야기하는 걸 들었습니다. แต่พระเยซูก็เดินและได้ยินที่ได้คุยกับแม่กำลังคุยกับคนใช้ 무슨 소리를 들었느냐면 ได้ยินว่า 예수께서 무슨 말씀하신지 그대로 하라는 소리를 예수님이 들으셨어요. พระเยซูทรงได้ฟังว่าไม่ว่าพระเยซูจะพูดอะไรจงทำตามนั้น 여러분 예수님이 그 소리를 이렇게 들으시고 เมื่อพระเยซูได้ฟัง 자 그때부터 일을 하기 시작했다는 겁니다. ตั้งแต่ตอนนั้นเริ่มทำงานครับ 자 목사님께서 예수님의 때가 아닌데 อาจารย์ได้บอกว่าไม่ใช่เวลาของพระเยซู 예수님의 때를 만드는 방법이 성경에 나와 있다라고 하는 거죠. แต่ในพระคัมภีร์บอกวิธีที่จะให้เป็นเวลาของพระเยซู 여러분 전 그날 제 마음에 너무너무 신기한 걸 경험했어요. ในวันนั้นครับในจิตใจของผมได้ประสบการณ์ถึงสิ่งที่อัศจรรย์มากครับ 예수님이 언제부터 일을 하는가를 목사님이 가르쳐 주셨어요. อาจารย์ที่สอนว่าพระเยซูทรงทำงานเมื่อไหร่ครับ 예수께서 무슨 말씀을 하신지 그대로 하라는 소리를 예수님이 들으신 그 이후부터 예수님이 일을 하기 시작하는 거예요. หลังจากที่พระเยซูได้ยินคำว่าไม่ว่าพระเยซูจะพูดอะไรจงทำตามนั้นหลังจากนั้นพระเยซูทรงเริ่มทำงานครับ 그러면서 예수님이 그 하인들을 불렀습니다. แล้วพระเยซูก็ได้เรียกคนใช้มา 하인들에게 이야기를 했어요. และบอกกับคนใช้ 거기 6개의 돌 항아리가 있었는데 ที่นั่นมีโอ่งน้ำอยู่6 อัน 그 항아리에 그 물을 가득 채우라고 했습니다. บอกให้เติมน้ำให้เต็มโอ่ง 그리고 하인들은 그 이야기를 듣고 그대로 했고요. เมื่อคนใช้ได้ยินก็ทำตามนั้น 자, 근데 거기서부터 또 이제 예수님이 일을 하기 시작했습니다. แล้วตั้งแต่ตรงจุดนั้นพระเยซูทรงเริ่มทำงานครับ 자, 예수님이 이해 안 되는 이야기를 했어요. และพระเยซูได้พูดในสิ่งที่ไม่เข้าใจครับ 자, 이해가 되는 데까지는 했는데 คือทำจนถึงตอนที่ถึงเข้าใจครับ 예, แล้ว 물은 아구까지 채울 수 있었는데 น้ำเนี่ยสามารถเติมให้เต็มโอ่งได้ 자, 이 물을 갖다가 연회장에 떠다 주라는 이야기를 했어요. แต่ได้บอกว่าให้ตักน้ำนี้เอาไปให้กับแขกในงาน 여러분 사실은 이 이야기는 이해가 잘 안 되는 이야기예요. จริงๆเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เข้าใจยากครับ 왜냐하면 지금 그 혼인 잔치에 거기에 연애에 온 사람들에게는 포도주를 줘야 돼요. เพราะว่ากับผู้ที่เข้ามาร่วมในงานเนี่ยจะต้องให้เหล้าองุ่นครับ 그런데 포도주를 갖다 떠다 주라는 게 아니라 물을 갖다 떠다 주라는 거죠. แต่ไม่ได้บอกว่าให้ตักเหล้าองุ่นไปให้แต่ให้ตักน้ำเปล่าไปให้ 자, 근데 아까 마리아가 하인들에게 뭐라고 이야기했습니까? แล้วมารีได้บอกกับคนใช้ว่าอะไรนะครับเมื่อสักครู่ 예수께서 무슨 말씀하신지 그대로 하라. พระเยซูจะพูดว่าอะไรจงทำตามนั้น 이 하인들은 그대로 했습니다. และคนใช้นั้นก็ทำตามนั้น 자, 물을 갖다가 ตักน้ำ 이렇게 떠다 주기 시작했는데 แล้วเริ่มเอาไปให้ 자, 여러분 같으면 어떻게 하겠습니까? ถ้าเป็นทุกท่านจะทำยังไงครับ 이거 분명히 물인데 อันนี้เป็นน้ำนะครับ 연회장에 갖다 떠다 줘야 돼요. เป็นน้ำเปล่าต้องเอาไปให้กับคนในงาน 여러분 혹시 여기 강대상에 이렇게 목사님들 물 마실 때 어떤 생각하십니까? ไม่รู้เหมือนกันครับตอนที่พวกอาจารย์ดื่มน้ำบนธรรมะนี่ทุกท่านคิดยังไงกันครับ 저물 맛있나 맛없나 그런 생각하십니까? คิดว่าเฮ้ยน้ำนั้นจะอร่อยหรือไม่อร่อยคิดเรื่องนี้หรือเปล่าครับ 맛있습니다. อร่อยนะครับ 이 물인데 떠다 주라고 해서 가지고 가는 거죠. เป็นน้ำครับแล้วบอกให้ตักเอาไปให้
자, 이 물을 가지고 연회에 가져가는 요런 일들이 แล้วเมื่อตอนที่เอาไปที่บอกว่าให้เอาน้ำไปให้พวกนี้ 여러분 우리 삶 속에 계속 일어납니다. มันเกิดขึ้นในชีวิตของเราเรื่อยๆครับ 자, 그런데 이 물을 갖다 떠다 줬어요. แล้วก็ได้ตักน้ำนี้ไปให้ 근데 너무 놀라운 일이 일어났습니다. แต่มีเรื่องที่อัศจรรย์มากเกิดขึ้นครับ 아, 물이 포도주로 변하는 걸 봤어요. ได้เห็นน้ำเปล่าเปลี่ยนเป็นเหล้าองุ่นครับ 여러분 이거 누가 봤습니까? ใครเห็นนะครับ 예, 이거는 물을 떠다 주는 사람이 봤어요. คนที่ตักน้ำไปให้เห็น 예, ครับ 그래서 물 떠온 하인들은 알더라 그랬죠. ก็เลยเขียนว่าคนใช้นั้นรู้ครับ 자, 물 떠온 하인들이 뭘 알았습니까? คนใช้ที่ตักน้ำไปให้รู้อะไรครับ 예수님이 일하는 걸 알았죠. รู้ที่พระเยซูทรงทำงาน 아멘. อาเมนไหมครับ 예, 이런 거예요. มันเป็นอะไรแบบนี้ครับ 예수님이 일할 때가 아닌데 มันไม่ใช่เวลาที่พระเยซูจะทำงาน 예수님이 일하시는 때를 만드는 방법이 성경에 나와 있다고 했어요. แต่ในพระคัมภีร์บอกวิธีที่จะให้เป็นเวลาทำงานของพระเยซู 여러분 저는 그냥 그날 그 말씀을 들었습니다. วันนั้นผมได้ฟังพระคำนั้น 아까 처음에 제가 이런 이야기 드렸죠. ตอนแรกผมไม่ได้พูดไปอย่างนี้นะครับ 우리 이 생각을 업신여기라고 했어요. ว่าให้ดูแคลนดูหมิ่นความคิดของเรา 그러면 예수님의 생각을 존경할 수 있다 그랬죠. งั้นจะสามารถนับถือความคิดของพระเยซูได้ 자, 존경하는 분의 이야기를 우리가 마음을 담아서 이렇게 듣죠. เราจะใส่ใจฟังในคำพูดที่ของคนที่เรายกย่องครับ 자, 내 생각을 업신여기면 แต่ถ้าเราดูแคลนความคิดของเรา 여러분 누구든지 예수님의 생각이 이제 존경하게 됩니다. ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามครับ ก็จะเริ่มยกย่องในคำของพระเยซู 자, 존경하는 분의 이야기를 우리는 마음으로 듣죠. เราจะฟังเรื่องของคนที่ของคนที่เรายกย่องด้วยใจครับ 그리고 그 이야기를 버리지 않아요. เราจะไม่ทิ้งคำของเขา 왜냐하면 내가 존경하는 분이니까. เขาเป็นคนที่เรายกย่องครับ 자, 존경하는 분의 그 마음을 가지고 และเอาจิตใจของคนที่เรายกย่อง 내 마음에 넣는 거죠. และใส่ไว้ในใจของเรา 자, 하인들이 물을 떠다가 들고 가다가 พวกคนใช้ได้ตักน้ำและถือไป 깜짝 놀랐어요. และตกใจมากครับ 왜냐하면 เพราะว่า 물이 아니라 포도주가 되어 있는 거예요. ไม่ใช่น้ำแต่กลายเป็นเหล้า 자, 그때 하인들은 생각했을 겁니다. เมื่อตอนนั้นพวกคนใช้คงจะคิดครับ 야, 이 예수님이 일을 하시는구나. อุ้ยพระเยซูทรงทำงาน 여러분 예수님이 일하시는 때를 그 일하는 때를 만드는 방법을 목사님이 이렇게 가르쳐 주셨어요. และอาจารย์ได้สอนช่วงเวลาที่พระเยซูทำงานแบบนี้ครับ 자, 그러면 여러분 예수님의 일하는 때가 어떻게 만드는지 여러분 이제 아시겠죠? ตอนนี้ทุกท่านได้รู้หรือยังครับว่าเวลาที่พระเยซูทำงานเนี่ยต้องทำยังไงถึงจะสร้างขึ้นมา 자, ได้ 한번 따라해 보겠습니다. ลองพูดตามนะครับ 자, 그대로 듣고 ฟังตามตรง 네, 그대로 받는 거죠. และรับเข้ามาตรง 네. 여러분 그대로 듣고 그대로 받는 것이 예수님이 일하는 때를 만드는 겁니다. ๆการฟังตรงๆและรับเข้ามาตรงๆนั่นคือการสร้างเวลาที่พระเยซูจะทำงานครับ 저는 그날부터 이제 종들의 이야기를 듣기 시작했어요. ตั้งแต่ตอนนั้นผมเริ่มฟังเสียงของพวกผู้รับใช้ครับ 특히 목사님의 이야기를 이제 마음으로 듣기 시작했어요. โดยเฉพาะเริ่มฟังคำของอาจารย์ด้วยใจครับ 한 번은 이런 이야기를 하시더라고요. ครั้งหนึ่งอาจารย์พูดอย่างนี้ครับ 이제 거기에 많은 사역자들이 있었는데요. ก็มีผู้รับใช้หลายคนนั่งอยู่ด้วยกัน 우리 사역자들이 많은 사람들에게 복음 전하는 것도 중요하지만 한 사람 두 사람에게 복음을 전해서 구원받는 일이 있었으면 좋겠다 이렇게 이야기하셨어요. ได้พูดว่าพวกผู้รับใช้ของเราการที่เผยแพร่กับคนมากมายเองก็สำคัญ แต่อยากจะให้เผยแพร่กับคนสองคนนั่งอยู่กันแบบนั้นแล้วเผยแพร่ 자, 그냥 지나가시면서 이야기한 겁니다. อาจารย์พูดเดินไปแล้วพูดผ่านๆนะครับ 저는 그날 그 말씀을 제 마음에 이렇게 담았어요. วันนั้นผมได้เก็บพระคำนี้ไว้ในใจครับ 그리고 제 마음에 이렇게 품었습니다. แล้วเก็บไว้ในใจของผม 여러분 그 닭이 알을 이렇게 21일을 품으면 เหมือนกับไก่ที่กกไข่เป็นเวลา20 วัน 그 병아리로 이렇게 부화가 되죠. มันจะเกิดมาเป็นลูกเจี๊ยบถูกไหมครับ 자, 21일을 잘 품냐 못 품냐 그거 중요하지 않아요. มันไม่สำคัญว่าช่วงเวลา21 วันนั้นกกได้ดีหรือไม่ 그냥 어미가 그 알을 이렇게 품고 있으면
แค่เมื่อตอนที่แม่กกอยู่นั้น 그럼 21일이 정확하게 되면 그 부화가 되게 되어 있어요. เมื่อครบวันที่ 21 ปุ๊บมันจะเกิดออกมาครับ 이해가 되십니까? เข้าใจไหมครับ 예, 예. 하나님의 말씀을 품고 있으면 เมื่อเราเก็บพระคำของพระเจ้า 여러분 어느 날 하나님이 역사하게 되어 있습니다. วันหนึ่งพระเจ้าทรงทำงานครับ 아멘. อาเมนไหมครับ 예. 제가 그 말씀을 듣고 집에 왔습니다. เมื่อผมได้ฟังพระคำนั้นก็กลับบ้านมา 그리고 생각을 했습니다. และได้คิดครับ 제 마음에 담고 있으니까요. เพราะเก็บอยู่ในจิตใจของผม 이런 생각을 했어요. ได้คิดอย่างนี้ครับ 아, 많은 사람에게 복음 전하는 것도 중요하지만 เผยแพร่เขาประเสริฐกับคนมากมายเองก็สำคัญ 한 사람, 두 사람에게 복음을 전해서 구원받는 일이 있으면 좋겠다. แต่อยากจะให้มีการเผยแพร่ข่าวประเสริฐกับคนสองคนและมีคนได้การชำระบาปเกิดขึ้น 여러분 아까 제가 이런 이야기 드렸죠. เมื่อสักครู่ผมได้พูดถึงเรื่องหนึ่งครับ 해가 뜨기 전에 해를 볼 수 있다고. สามารถเห็นพระอาทิตย์ก่อนที่มันจะขึ้น 해가 안 떴다고 해서 해가 없는 건 아니잖아요. มันไม่ใช่ว่ามันไม่ขึ้นแล้วมันจะไม่มีครับ 아직 해가 보이지 않을 뿐이죠. แค่เราไม่เห็นดวงอาทิตย์ 자, 똑같은 그런 마음의 세계인데 เป็นโลกของจิตใจเหมือนกัน 저에게는 한 사람, 두 사람 구원을 이제 받을 사람이 저에게는 없어요. โดยผมแล้วไม่มีคนที่จะให้เผยแพร่คนสองคนและได้การชำระบาป 이런 마음이 들더라고요. ก็เลยมีจิตใจแบบนี้ครับ 목사님께서 한 사람, 두 사람 구원받았으면 좋겠다 하는 거 보니까 เห็นอาจารย์พูดว่าอยากจะให้ได้การชำระบาปคนสองคน 목사님 안에 내가 복음 전할 사람이 있겠구나. งั้นในอาจารย์มีคนที่ผมจะเผยแพร่ข่าวประเสริฐ 하나님이 나에게 한 사람, 두 사람을 붙여 주시겠구나. เดี๋ยวพระเจ้าจะให้คนสองคนกับผม 그 마음을 가지고 기다렸습니다. และรอด้วยใจนี้ครับ 근데 제가 교회에 이렇게 있는데 และผมก็อยู่ที่โบสถ์ 한 번은 이렇게 부인회를 하고 있었습니다. ครั้งหนึ่งครับจัดประชุมของ16 Sister Senior 이렇게 부인들하고 둘러 앉아서 이렇게 말씀을 나누고 있는데 ก็นั่งวนก็คือนั่งเป็นวงกลมกับพวกซิสเตอร์แล้วกำลังคุยกันอยู่ 예배당 문을 열고 어떤 부인 한 분이 들어오셨어요. มีซิสเตอร์คนหนึ่งเดินเปิดประตูห้องนมัสการเข้ามาครับ 이분이 이렇게 들어오는데 이렇게 자세하게 이렇게 봤습니다. คือเขาก็เดินเข้ามาแล้วผมก็ไปมองอย่างละเอียดเลยครับ 근데 막 이렇게 눈 주위에 막 시퍼렇게 멍이 들고 있었습니다. เห็นตรงรอบตาเนี่ยมีรอยช้ำครับ 하여튼 누구한테 맞은 것처럼 그렇게 보였어요. มันเห็นดูเหมือนโดนใครสักคนหนึ่งไปต่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ 맞고 나면 얼굴이 엉망이 되잖아요. เพราะหลังจากที่โดนตีหน้าก็จะเละหมดเลยถูกไหมครับ 그래가지고 제가 이제 속으로 생각하기를 ผมก็เลยคิดในใจนะครับว่า 저분이 누구한테 맞았나? เขาไปโดนใครตีมาหรอ 이런 생각을 했어요. คิดอย่างนี้ครับ 그리고 나서 이제 마치고 나서 그 부인을 만났습니다. และหลังจากที่จบสอนพระคำจบก็ได้ไปหาเขาครับ 근데 이야기를 들어보니까 แล้วไปฟังเรื่องราวจากเขา 누구한테 맞았느냐면 ไปโดนใครรู้ไหมครับ 놀라지 마세요. อย่าตกใจนะครับ 아들한테 두들겨 맞은 거예요. โดนลูกชายต่อยครับ 아들한테 맞아가지고 얼굴이 엉망이 됐어요. โดนลูกชายต่อยจนหน้าเละเลยครับ 아들이 그 이제 다른 나라에서 유학을 이렇게 했었는데 ลูกชายไปเรียนแลกเปลี่ยนที่ต่างประเทศ 몇 년을 혼자 이렇게 오랫동안 가족을 떠나서 지내다 보니까 แล้วพอไม่ได้อยู่กับครอบครัวแล้วอยู่คนเดียวมาเป็นเวลานาน 이렇게 정신적으로 많이 약해지면서 ก็เลยจะอ่อนแอทางด้านสติมาก 우울증도 오고요. มีทั้งโรคซึมเศร้า 굉장히 이렇게 심신이 많이 약해진 상태였던 겁니다. แล้วอยู่ในสภาพที่ใจอ่อนครับ 그래서 이제 유학 생활을 마치고 이제 집으로 왔는데 พอเขาหลังจากที่แลกเปลี่ยนที่ต่างประเทศเสร็จแล้วกลับมาที่บ้าน 밤에 잘 때 그냥 자지를 못하는 거예요. ตอนนอนตอนกลางคืนเนี่ยไม่สามารถนอนไปเลยได้ครับ 왜냐하면 여기 태국에도 그런 병이 있는지 모르겠지만 ไม่รู้ว่าที่ประเทศไทยเองก็มีโรคแบบนี้ไหมครับ 밤에 이제 불면증이 있는 거죠. ก็จะมีโรคนอนไม่หลับครับ 그리고 또 잠만 안 오는 게 아니라 막 환영이 보이는 거예요. ไม่ใช่แค่นอนไม่หลับอย่างเดียวนะครับใจเริ่มเห็นภาพ 막 หลอน 검은 ครับ 그림자가 막 자기한테 막 목을 졸리는 거죠. คือจะเห็นเงาดำๆมาบีบคอรัดคออะไรอย่างนี้ครับ 사실은 아무것도 없지만 จริงๆแล้วไม่มีอะไรเลยนะครับ 자기가 그런 걸 막 느끼는 거예요. แต่เจ้าตัวจะรู้สึกถึงอย่างนั้นครับ 그래서 막 두려워서 잠을 못 자는 그런 어떤 병에 걸린 거예요. ก็เลยกลัวจนนอนไม่หลับเป็นโรคแบบนี้ครับ 병원에도 다녔는데 แล้วก็ไปโรงพยาบาลด้วย 잘 낫지를 않았어요. แต่ก็ไม่ค่อยหายสักที
그래 이제 그 일본에 이제 아는 그 지인이 있어가지고 일본에 이렇게 갔었는데 ก็มีคนรู้จักที่ประเทศญี่ปุ่นก็เลยได้ไปที่ประเทศญี่ปุ่น 일본에 가서 이렇게 좀 지내면 좋아질 거라서 이제 갔지만 그렇지 않았어요. คิดว่าไปที่ประเทศญี่ปุ่นแล้วจะดีขึ้นและไปแต่มันก็ไม่ได้เป็นอ 막 ย่างนั้น 차에서 뛰어내리고 เขาก็โดดลงจากรถด้วย 바다로 뛰어들고 หรือว่าจะวิ่งเข้าหาทะเล 막 이상한 행동들을 하는 거예요. แล้วทำท่าทีแปลกๆครับ 그래서 이제 정신병원에 들어갔습니다. สุดท้ายก็เข้าไปในโรงพยาบาลทางด้านสติ 이 어머니가 일본에 아들을 데리러 간 거예요. แม่ก็ไปรับลูกที่ญี่ปุ่นครับ 그래 이제 아들을 병원에서 이렇게 나오게 해서 호텔에 묵고 다음 날 한국으로 돌아오려고 했는데 ก็ได้พาลูกมาจากโรงแรมครับพักที่โรงแรมอีกที่หนึ่งแล้วก็เพื่อจะเตรียมตัวกลับมาที่เกาหลี 예, 이제 호텔 방에 들어갔습니다. ก็ได้เข้าไปในห้องโรงแรม 어머니하고 잘 이렇게 자고 있었는데 แล้วกำลังนอนอยู่กับแม่ดี 자 갑자기 아들이 일어난 거예요. ๆอยู่ดีๆลูกชายก็ลุกขึ้นมาครับ 그때 그 시간이 새벽 2시였습니다. นั้นตอนนั้นคือตีสองครับ 여러분 새벽 2시에 바깥에 나가면 안 되잖아요. ตีสองไม่ควรจะออกไปข้างนอกครับ 이 정신도 많이 안 좋은데. เพราะสติของเขาก็ไม่ค่อยดีด้วย 그래서 어머니가 딱 잡았어요. แม่ก็เลยไปหลังจับ 아들 ไว้ 나가지 못하게 막 막았어요. กันไม่ให้ลูกออกไป 근데 갑자기 แล้วอยู่ดี 이 엄마가 ๆแม่ 이 아들 눈에 뭘로 보였느냐면 คือในสายตาของลูกเนี่ยเห็นแม่ว่าเป็น 악귀로 보인 거예요. 악귀로. เป็นผีร้ายอะไรอย่างเงี้ยครับ 그래가지고 악귀인 줄로 때린 거죠. ก็เลยคิดว่าเป็นผีตัวร้ายก็เลยไปตีทุบตีนั่นเอง 그날 그 엄마가 도망가지 않았으면 아마 맞아 죽었을 거래요. วันนั้นแม่คนนั้นก็เล่าให้ฟังว่าถ้าแม่คนนั้นไม่หนีออกไปข้างนอกคงจะโดนทุบตีตายเล 이제 ย 그런 일이 있었던 걸 이제 저에게 이야기해 줬습니다. ได้เล่าถึงเรื่องนี้ว่ามันเกิดแบบ 그래서 นี้ 엄마는 한국으로 오고 แม่ก็เลยกลับมาที่เกาหลี 아들은 아직도 일본의 정신병원에 있는 거예요. และลูกก็ยังอยู่ที่ญี่ปุ่นครับอยู่ในโรงพยาบาลทางด้านสติครับ 그래서 이제 그 어머니가 이렇게 우리 자매님 통해서 교회를 찾아온 거예요. แล้วก็คือโดยผ่านทางซิสเตอร์ของเราคุณแม่คนนี้ก็เลยมาหาที่โบสถ์ของเรา 그날 제가 뭘 했겠습니까? วันนั้นคิดว่าผมจะทำอะไรครับ 저는 그냥 그날 그 이야기를 듣고 그 부인에게 복음을 전했어요. วันนั้นพอผมได้ยินเรื่องนี้จากคุณผู้หญิงคนนี้ผมก็ได้เผยแพร่ข่าวประ 예수님이 เสริฐ 우리 죄를 어떻게 씻었는지에 대해서 자세하게 전해줬어요. ได้พูดอย่างละเอียดให้ฟังว่าพระเยซูทรงล้างบาปของเรายังไง 왜냐하면 저는 목사니까요. เพราะผมเป็นอาจารย์ครับ 제가 할 수 있는 건 복음을 전해주는 거였습니다. สิ่งที่ผมทำได้คือเผยแพร่ข่าวประเสริฐครับ 여러분 복음을 전했는데 그날 그 부인이 구원을 받았습니다. เมื่อผมเผยแพร่ข่าวประเสริฐกับผู้หญิงคนนี้ได้กระชับบาปในคืนนั้น 그리고 이분 마음이 굉장히 평안을 이렇게 찾았어요. แล้วจิตใจของผู้หญิงคนนี้ก็เริ่มสงบสบายใจ 제가 이야기를 했습니다. แล้วผมก็ได้พูดไปค 그 รับ 아들도 며칠 있다 좀 데려왔으면 좋겠다고. งั้นเดี๋ยวพาลูกมาด้วยนะ 그리고 이제 한 일주일 됐을 때 그 아들을 일본에 가서 데려왔습니다. หลังจากที่เขาไป1 อาทิตย์เขาก็ได้พาลูกชายมาจากญี่ปุ่นครับ 여러분 그 막 엄마를 때렸으니까 얼마나 무섭게 생긴 사람이겠습니까? คือเพราะเป็นคนที่ตีแม่ด้วยจะดูน่ากลัวขนาดไหนครับ 전 그렇게 생각을 했어요. ผมคิดอย่างนี้ครับ 막 악기로 보여가지고 막 저도 맞을 것 같은 생각이 들더라고요. คิดว่าเขาน่าจะเป็นเหมือนผีร้ายแล้วผมจะโดนเขาตีด้วยไหมนะ 근데 다행히 แต่โชคดีที่ 낮에는 그 악기로 보이지 않는다 하더라고요. ได้บอกว่าช่วงเช้ากลางวันจะไม่เห็นคนอื่นว่าเป็นผีร้ายอะไรอย่างนี้ครับ 그날 이렇게 아들이 왔는데 วันนั้นลูกชายก็มา 저는 막 우락부락하고 막 무서운 사람처럼 생긴 줄 알았어요. ผมคิดว่าหน้าตาจะแบบหน้าบูดบึ้งแบบน่ากลัวอะไรอย่างนี้ครับ 근데 여기 우리 링컨 학생들처럼 아주 이렇게 왜소한 체격을 가지고 이렇게 있더라고요. แต่พอไปดูเนี่ยก็คือเหมือนประมาณนักเรียนลิงคอล์นเลยครับที่ไม่ได้เป็นตัวที่ตัวใหญ่อะไรอย่างนี้ครับ 근데 나이가 25살 청년이었는데 เป็นเยาวชนที่อายุ 25 ปีนะค 그 รับ 왜소한 이렇게 체격을 가지고 있었습니다. แต่มีรูปร่างค่อนข้างผอมครับ 그리고 그날 그 청년에게 복음을 전했어요. แล้ววันนั้นผมก็ได้เผยแพร่ข่าวประเสริฐกับเขาครับ 그날 청년이 구원을 받았습니다. แล้ววันนั้นเขาได้กระชับบาป 여러분 그리고 그 청년의 마음에 있는 그 이제 그 귀신이 나갔어요. แล้วผีที่อยู่ในใจของเยาวชนคนนี้ก็ได้ออกไปค 그리고 รับ 정상적인 사람이 됐어요. แล้วกลายเป็นคนปกติธรรมดา 그리고 일요일 날 그 이제 모자가 둘이 이렇게 앉아 있는데요. วันอาทิตย์ก็เห็นคือแม่ลูกคู่นี้นั่งอยู่ครับในวันอาทิตย์
제가 그때 무슨 생각이 드냐면 ตอนนั้นผมได้คิดว่า 한 몇 주 전에 목사님께서 이런 이야기를 했다 그랬죠. ผมได้บอกไปแล้วใช่ไหมครับว่าก่อนหน้านั้นอาจารย์ได้พูดอย่างนี้ครับ 여러분 예수님의 때가 아닌데 ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาของพระเยซู 예수님의 때를 만드는 방법이 성경에 있습니다. แต่ในพระคัมภีร์บอกวิธีที่จะให้เป็นเวลาของพระเยซู 그리고 많은 사람에게 복음 전하는 것도 중요하지만 แล้วสำคัญกับการเผยแพร่กับคนมาก 한 มาย 사람 두 사람에게 복음을 전해서 구원받았으면 좋겠다. แต่การที่จะเผยแพร่กับคนสองคนและให้เขาได้กระชับบาปอย่างนี้ 그냥 เป็นอย่าง 저는 นั้น 그날 그냥 그 말씀을 듣고 วันนั้นผมฟังพระคำนั้น 그냥 제 마음에 그대로 받아들였을 แล้ว 뿐이에요. ก็แค่รับเข้ามาในใจของผมเองครับ 근데 그 엄마와 그 아들 그죠? 그 청년이 와서 구원을 받은 거예요. กลับกลายเป็นว่าคุณแม่คนนั้นและเยาวชนผู้ชายคนนั้นมาแล้วก็ได้กระชับบาปครับ 여러분 지금도 그 엄마와 청년은 교회에 나와서 예배를 보고 있어요. ตอนนี้เองนะครับทั้งตัวคุณแม่และทั้งเยาวชนคนนี้ก็มาที่โบสถ์และนมัสการอยู่ครับ 구원을 받아서 이제 그 마음에 귀신이 떠나고 정상적인 삶을 살고 있거든요. ได้รับการชับบาปแล้ว เพราะฉะนั้นเขาเนี่ยก็กลายเป็นคนปกติครับผีก็ออกไป 자, 여러분 저는 이런 생각을 합니다. ผมได้คิดอย่างนี้ครับ 우리가 어떤 말씀을 들을 때에 เมื่อตอนที่เราฟังพระคำอะไร 여러분 그 말씀은 예수님이 일하고 싶기 때문에 말씀하는 거예요. เพราะพระเยซูอยากจะทรงทำงานก็เลยพูดครับ 여러분들이 교회에 와서 간증을 하시죠? อย่างท่านมาที่โบสถ์แล้วให้คำพยานถู 예, กไหม 그 ครับ 간증하는 시간은 참 아주 중요한 시간인데. ช่วงเวลาให้คำพยานเป็นช่วงเวลาที่สำคัญมากครับ 자, 그 간증 시간은 하나님께서 여러분들의 마음을 듣고 싶어하는 시간이라고 보면 돼요. พูดง่ายๆว่าท่านแค่คิดแค่ว่าช่วงเวลาให้คำพยานนั้นเป็นช่วงเวลาที่พระเจ้าอยากฟังจาก 자, เรา 그리고 ครั 이런 บ 말씀 시간은 แล้วช่วงเวลาฟังพระคำแบบนี้ 하나님은 우리 하나님의 종들을 통해서 우리에게 말씀을 하고 싶어 하시는 거고요. พระเจ้าทรงอยากจะพูดโดยผ่านทางผู้รับใช้ของพระเจ้าครับ 그래서 이 말씀을 듣는 것도 중요하다고 생각합니다. เพราะฉะนั้นการฟังพระคำเองผมคิดว่ามันสำคัญครับ 저는 그때부터 예수님이 일하는 때를 만들기 시작했습니다. ตั้งแต่ตอนนั้นผมเริ่มทำเวลาที่พระเยซูจะสามารถทำงาน 그건 어려운 게 아니었어요. มันไม่ได้ยากอะไรครับ 그냥 그대로 듣고 แค่ฟังตรง 그대로 받아들이면 되는 ๆ 거였어요. แล้วก็แค่รับตรงๆเท่านั้นเอง 아멘. อาเมนไหมครับ 여러분 어렵지 않죠? มันเป็นเรื่องที่ไม่ยากถูกไหมครับ 예, 하나도 어렵지 않아요. ไม่ยากเลยครับ 제가 하나만 더 이야기하고 마치겠습니다. ผมจะขอพูดอีกเรื่องหนึ่งแล้วค่อยจบนะครับ 한 번은 여러분 목사님께서 대통령님들을 만나신다는 이야기를 들은 적 있죠? ครั้งหนึ่งครับผมเคยได้ยินว่าอาจารย์พาร์คไปเจอกับพวกประธานาธิบดี 얼마 อะไรอย่างนี้ 전에 저기 일본 티카드도 했었고요. เมื่อไม่นานมานี้ก็ทำทีคาร์ดของที่ญี่ 예, ปุ่นด้วย 한국에서도 이렇게 했었습니다. ที่เกาหลีก็ทำครับ 예, 이제 대통령들 정상회담을 한 적이 있는데 เป็นการประชุมผู้นำประเทศ 자 그때 목사님 이제 저는 의전 일을 이렇게 하고 있는데 ตอนนั้นผมทำหน้าที่VIP 제가 목사님 옆에서 이렇게 한 가지 정확하게 배운 게 하나 있습니다. แล้วมีสิ่งหนึ่งที่ผมได้เรียนรู้อย่างชัดเจนจากอาจารย์ครับ 목사님은 사람을 만날 때 절대로 관념을 가지고 만나지 않는다는 걸 배웠어요. ได้เรียนรู้ว่าเมื่อตอนที่อาจารย์เจอกับผู้คนจะไม่อยู่กับเขาโดยที่มีกรอบความคิดครับ 왜냐하면 한 번은 그 케냐 대통령님을 만났는데 เพราะครั้งหนึ่งครับอาจารย์ไปพบกับประธานาธิบดีที่เคนยา 여러분 2시간을 기다려서 만났습니다. รอ2 ชั่วโมงแล้วไปเจอครับ 그리고 또 한 번은 가나 대통령을 만나시는데 และครั้งหนึ่งไปพบกับประธานาธิบดีกานา 1시간을 만나고 기다렸다가 만나셨어요. คือรอเป็นเวลา1 ชั่วโมงแล้วค่อยเจอครับ 저는 옆에서 목사님의 이렇게 기다리는 모습을 봤습니다. ผมได้เห็นสภาพของอาจารย์ที่รอครับ 제가 무슨 생각이 들었냐면 แล้วผมได้คิดยังไงรู้ไหมครับ 그때 이제 케냐 대통령을 만나실 때는요. ณตอนนั้นที่พบกับประธานาธิบดี 어느 ที่เคนยา 호텔에서 만났는데 ไปเจอกันที่โรงแรมแห่งหนึ่ง 2시간을 기다려야 했기 때문에 이제 그 다음 스케줄이 있었습니다. และเพราะว่าต้องรอ2 ชั่วโมงครับและในวันถัดมาเองก็มีตารางเวลา 그 스케줄이 뭐냐면 중앙아프리카 공화국 대통령님이 강남교회에 와서 목사님을 만나는 그런 어떤 스케줄이 있었어요. มันจะมีตารางเวลาครับว่าในวันถัดมาช่วงกลางวันเนี่ยคือประธานาธิบดีจากแอฟริกากลางเนี่ยจะมาพบปะกับอาจารย์ 저 같으면 ถ้าเป็นผม 2시간을 기다리는 것보다 มากกว่าที่จะรอ2 ชั่วโมง
기다리다가 이제 못 만나다 싶으면 이렇게 다음 스케줄에 좀 맞춰서 할 것 같은데 ก็คงจะรอไปแล้วคงจะไม่ได้เจอแล้วแหละแล้วก็คงทำตารางเวลาอื่น 근데 목사님은 끝까지 기다리셨다가 그 대통령님을 잠시 만났고 이렇게 가시더라고요. แต่อาจารย์ก็รอและรอจนสุดท้ายได้พบแล้วได้พบกับเจอกันแค่แป๊บเดียวแล้วก็ออกมา 제가 무슨 생각이 들었냐면 ผมได้คิดว่า 여러분 우리가 어떤 일들이 이렇게 스케줄대로 잘 안 맞으면 어떤 생각이 올라와요? เมื่อตอนที่เราทำงานแล้วมันไม่ตรงกับตารางเวลาที่เราทำไว้เราจะรู้ 우리의 สึกยังไง 생각이 ครับ 막 올라오잖아요. จะมีความคิดของเราเกิดขึ้นครับ 이렇게 왜 이렇게 되지? ทำไมอันนี้มันเป็นอย่างนี้ 이렇게 될 거면 이렇게 할 걸? ถ้าเป็นอย่างนี้ก็น่าจะทำอย่างนั้นตั้งแต่แรก 여러 가지 생각이 올라올 수 있어요. มันสามารถมีหลากหลายความคิดเกิดขึ้นครับ 근데 제가 이제 옆에서 본 박옥수 목사님은 그렇지 않더라고요. แต่อาจารย์พระอุกซูที่ผมเห็นอยู่ข้างๆไม่ได้เป็นอย่างนั้นครับ 그 끝까지 이렇게 다른 생각 안 하시고 끝까지 그 대통령님만을 기다리시더라고요. และอาจารย์ก็ไม่ได้คิดอะไรอย่างอื่นเลยครับ แล้วก็จะรอแต่ประธานาธิบดีจนเจอครับ 그리고 나서 이제 그런 일이 있은 후에 한 번은 목사님이 사도행전 10장 고넬료에 대한 말씀하셨어요. หลังจากที่มีเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นครั้งหนึ่งครับอาจารย์ได้พูดถึงกิจการของอัครทูตบทที่ 10 เรื่องเกี่ยวกับโคเลเนโร 그 ครับ 베드로를 청해서 이제 복음을 들은 고넬료에 대한 이야기죠. เป็นเรื่องของเกี่ยวกับโคเลเนโรที่ได้รอและพบกับเปโตร 근데 하나님은요 베드로를 그 고넬료에게 보낼 때 그냥 보내지 않았어요. แต่เมื่อตอนที่ส่งเปโตรไปหาเขาพระเจ้าไม่ได้ส่งไปเฉยๆครับ 베드로 마음 안에 있는 어떤 그런 기준과 관념들이 있었습니다. คือจะมีพวกกรอบความคิดและความรู้สึกที่เปโตรมีอยู่ครับ 베드로가 잠을 자는데 그 하늘에서 보자기에 이렇게 쌓인 그 거기에 이제 부정한 짐승들이 막 내려왔죠. แล้วเมื่อตอนที่กำลังนอนหลับอยู่เนี่ยก็ได้มีพวกสัตว์ที่เป็นมลทินเนี่ยลงมาจากฟ้าในความฝัน 그걸 뭐라고 했냐면 하나님이 잡아 먹으라고 그랬어요. และพระเจ้าได้บอกว่าให้กินมัน 근데 베드로가 뭐라고 이야기하냐면 แต่เปโตรพูดว่าอะไรครับ 이 깨끗이 않는 이걸 나는 먹을 수 없다 그랬어요. ฉันไม่สามารถจะกินสิ่งที่เป็นมลทินได้หรอก 여러분 베드로는 성경을 알아요. เปโตรรู้พระคัมภีร์นะครับ 그래서 그게 부정한 짐승인지 정한 짐승인지 알기 때문에 ฉะนั้นเปโตรจะรู้ว่าสัตว์นี้เป็นสัตว์ที่เป็นมลทินหรือไม่เป็นมลทิน 여러분 부정한 짐승을 잡아 먹으라고 하니까 แล้วบอกให้กินสัตว์ที่เป็นมลทิน 이렇게 깨끗이 않는 건 난 먹을 수 없다고 이야기하는 거죠. ก็เลยพูดไปว่าฉันไม่สามารถจะกินสิ่งที่มันสกปรกได้หรอก 근데 하나님은 베드로에게 이야기합니다. แต่พระเจ้าได้ตรัสกับเปโตรครับ 내가 깨끗하게 해놨다고 하는 거죠. ได้บอกว่าฉันได้ทำให้เธอสะอาดแล้ว 여러분 베드로의 어떤 그 기준과 이 관념이 지금 하나님의 말씀이 들리지 않는 거예요. คือเพราะด้วยมาตรฐานและความคิดของเปโตรณตอนนี้เนี่ยทำให้ไม่ได้ยินพระคำของพระเจ้าครับ 여러분 때때로 우리에게 이제 관념이라는 게 있는데 บางทีเราเองก็จะมีสิ่งที่เรียกว่ากรอบความคิด 여러분 베드로도 이 속되고 깨끗이 않는 거는 먹을 수 없는 거죠. อย่างเปโตรเองก็เหมือนกันครับสิ่งที่มันไม่สะอาดมันเป็นมลทินกินไม่ได้ครับ 근데 하나님은 지금 말씀하시는 거예요. แต่พระเจ้าตรัสตอนนี้ครับ 야 내가 깨끗하게 해놨는데 왜 너는 이걸 속되다가 하냐. ฉันทำให้มันสะอาดแล้วแต่ทำไมเธอถึงบอกว่ามันไม่ได้เป็นอย่างนั้น 하나님은 내가 깨끗하게 해놓은 걸 속되다가 하지 마라. พระเจ้าได้บอกว่าอย่าได้บอกว่าเป็นมลทินกับสิ่งที่ทำให้มันสะอาดแล้ว 하나님이 말씀하는 걸 베드로가 잘 듣지를 못해요. 받아들이질 못하더라고요. เปโตรจะรับในสิ่งที่พระเจ้าพูดไม่ค่อยได้ครับ 혹시 여러분들도 여러분들이 아는 거에 대하여 잘 받아들이십니까? แล้วทุกท่านเองล่ะครับเป็นยังไงครับ ทุกท่านจะรับในสิ่ง 여러분들이 이게 ที่ 분명히 확실한데 มันไม่ได้เป็นไปตามความคิดของเราเก่งกันไหมครับเรารู้สึกว่าอันนี้มันแน่นอนมั่นใจว่าเป็นอย่างนี้ 반대로 이야기할 때 แต่ตอนที่พูดแบบตรงข้าม 여러분 그걸 받아들이기가 쉽지 않죠. เรารับไม่ค่อยง่ายถูกไหมครับ 바로 그런 어떤 입장인 거죠. เราอยู่ในสภาพนี้ครับ 부정한 짐승은 먹지 않아야 되는데 สัตว์ที่เป็นมลทินต้องไม่กินครับ 근데 먹으라는 거죠. แต่บอกให้กิน 왜? 뭐래, 감? 하나님은 깨끗하게 해놓았으니까요. เพราะพระเจ้าทรงทำให้สะอาดแล้ว 베드로가 이제 3번 그런 후에 이제 그 말씀을 받아들입니다.
หลังจากที่เปโตรทำอย่างนี้ไป3 ครั้ง 그리고 이제 고넬료에게 가서 복음을 전해서 구원을 받는 이야기를 했어요. สุดท้ายก็ทำอย่างนั้นครับแล้วก็ได้ไปหาโคเนเลอัสใช่ไหมครับแล้วได้ไปเผยแพร่ข่าวประเสริฐ 저는 แล้ว 그런 ก็ได้ไป 말씀을 ชาวบ้าน 들으면서 이런 생각을 하는 거예요. ตอนที่ผมได้ฟังพระคำนั้นคิดอย่างนี้ครับ 야, 내 마음에 이런 관념을 가지고 많은 사람을 내가 대했구나. อ๋อผมได้อยู่ต่อหน้าผู้คนด้วยใจแบบนี้นี่เอง 제가 집에 돌아와서 생각을 했습니다. ผมได้กลับมาที่บ้านและได้ลองคิด 내가 어떤 걸 가지고 관념을 버리고 내가 하면 좋을까? ผมจะทิ้งกรอบความคิดอะไรและทำดี 그래서 그 10년 동안 교회를 안 나온 형제가 있었습니다. ก็เลยเห็นมีบัตเตอร์คนหนึ่งที่ไม่ได้มาโบสถ์เป็นเวลา10 ปี 나이가 30살인데 และอายุ 예, 결혼할 때가 됐어요. 30 ถึงเวลาที่เขาจะต้องแต่งงานแล้วครับ 제가 이야기했습니다. ผมก็ได้พูดกับเขา 형제 결혼 안 해? บัตเตอร์ไม่แต่งงานเหรอ 여러분 10년 동안 교회를 한 번도 안 나왔는데 가- 제가 그렇게 질문하면 뭐라고 답해야 되죠? เขาไม่ได้มาโบสถ์เลยครับเป็นเวลา10 ปี เมื่อตอนที่ผมถามอย่างนี้เขาต้องตอบว่าอะไรครับ 여러분들 생각은 어떻습니까? ความคิดของทุกท่านคิดยังไงครับ 여러분들이 10년 동안 교회를 안 나오다가 이제 결혼을 이제 결혼에 대한 이야기를 하면 뭐라고 답하겠습니까? จากที่เราไม่ได้มาโบสถ์เลยเป็นเวลา10 ปี แล้วพูดถึงเรื่องการแต่งงาน 예. 목사님, 제가 교회도 안 나왔는데 어떻게 결혼할 수 있죠? เฮ้ยอาจารย์ครับผมโบสถ์ก็ไม่ได้ไปแล้วจะแต่งงานได้ยังไงครับ 자, 이렇게 답해야 되는 게 맞겠죠? ตอบแบบนี้คงจะถูกต้องกว่าถูกไหมครับ 맞습니까? ถูกไหมครับ 예. 근데 그 형제가 이렇게 이야기했습니다. แต่บัตเตอร์ได้พูดอย่างนี้ครับ 형제 결혼 안 해? 그러니까 결혼해야죠. 그랬어요. เพราะผมถามว่าบัตเตอร์ไม่แต่งงานเหรอเขาก็ตอบว่าก็ต้องแต่งครับ 그러면 이번 주 토요일 날 선을 볼래? 이렇게 하겠어요. ผมก็เลยบอกกับบัตเตอร์เขาไปว่างั้นวันเสาร์นี้จะดูตัวไหม 그럼 뭐라고 대답해야 되죠? งั้น 형제가? บัตเตอร์ต้องตอบว่าอะไรครับ 목사님, 제가 교회를 하루 이틀도 아니고 10년 동안 안 나왔는데 어떻게 선을 봅니까? อาจารย์ฉันเนี่ยไม่ได้มาโบสถ์ไม่ใช่วัน2 วันแต่เป็นเวลา10 ปีแล้วจะดูตัวได้ยังไง 그렇게 대답해야 맞죠? ต้องตอบอย่างนี้ถึงจะถูกต้องใช่ไหมครับ 여러분들 그렇게 생각합니까? ท่านคิดอย่างนั้นด้วยเหรอครับ 근데 그 형제가 뭐라냐면요. แต่บัตเตอร์คนนี้ตอบบอกว่า 예, 목사님 이렇게 대답했습니다. ตอบว่าครับอาจารย์ 그럼 10년 동안 교회도 안 나왔는데 คือไม่ได้มาโบสถ์เป็นเวลา10 ปี 제가 이제 결혼 안 할래? 해야죠. พอผมถามว่าจะไม่แต่งงานเหรอ 그럼 이번 주에 ต้อง 선볼래 แต่งสิครับ แล้วอาทิตย์นี้จะดูตัวไหม 그 형제가 예 했단 말입니다. บัตเตอร์คนนี้ก็ตอบครับ 자, 그 형제가 이상한지 제가 이상한지 조금 이상했어요. ผมก็เริ่มรู้สึกแปลกๆว่าไม่รู้ว่าผมแปลกกันแน่หรือบัตเตอร์คนนั้นแปลกกันแน่นะครับ 그리고 저희 교회에 4개월에 한 번씩 나오는 자매가 있었습니다. แล้วที่โบสถ์ของผมจะมีซิสเตอร์คนหนึ่งที่จะมาโบสถ์4 เดือนครั้ง 4개월에 한 번씩 나오니까 잘 몰라요. เพราะว่ามาโบสถ์4 เดือนครั้งจะไม่ค่อยรู้จักเขาครับ 목사인 저는 알아요. แต่ยังผมที่เป็นอาจารย์รู้จักเขานะครับ 그 자매를 불렀습니다. แต่ผมก็ไปเรียกซิสเตอร์คนนี้มา 자매 결혼 안 해? ซิสเตอร์ไม่แต่งงานเหรอ 뭐라고 대답해야 됩니까? ต้องตอบว่าอะไรครับ 제가 어떻게 결혼합니까? 이렇게 대답해야 될 것 같은데. ฉันจะแต่งงานได้ยังไงน่าจะต้องตอบอย่างนี้ถูกไหมครับ 근데 결혼해야죠 그랬어요. แต่เขาก็ตอบว่าก็ต้อง 이번 แต่ง 주에 선 볼래? 그랬어요. ผมก็เลยถามว่าอาทิตย์นี้ดูตัวไหม 목사님, 제가 4개월에 한 번씩 나오는데 어떻게 결혼합니까? อาจารย์ฉันมาโบสถ์4 เดือนครั้งแล้วฉันจะแต่งงานได้ยังไง 이렇게 대답해야 되는데 ควรจะต้องตอบอย่างนี้ 예, 목사님 했어요. แต่เขาตอบค่ะอาจารย์ 자, 그리고 토요일이 됐습니다. แล้วมาถึงวันเสาร์ 그리고 그 두 형제와 자매 우리 교회인데 둘이 몰라요. ก็จะมี brother และ sister แต่สองคนนี้ไม่รู้จักกันนะไม่เคยเห็นกัน 왜냐하면 10년 동안 안 나오고 4개월에 한 번씩 나오는데 어떻게 합니까? เพราะว่าคนหนึ่งไม่ได้มาโบสถ์เป็นเวลา10 ปีคนหนึ่ง4 เดือนครั้งจะรู้จักเคยเห็นหน้ากันได้ยังไง 자, ครับ 근데 둘이 손을 봤습니다. สองคนก็ดูตัวกัน 자, 근데 서로 좋아했을까요? 안 แล้ว 좋아했을까요? คิดว่าทั้งสองชอบกันไหมครับหรือไม่ชอบ 좋아했으니까 제가 이야기 안 하는 겁니까? 안 하겠습니까? ถ้าเพราะชอบใช่ไหมครับผมก็เลยมาพูดถูกไหมครับ 자, 그리고 둘이 더 놀라운 사실은 แต่สิ่งที่อัศจรรย์ยิ่งกว่านั้นก็คือ 토요일 날 만났는데 너무 좋아하는 거예요.
วันเสาร์ทั้งสองคนก็เจอกันและชอบใจกันครับ 그 형제가 10년 동안 교회를 안 나오다가 จากที่บราเดอร์คนนี้ไม่ได้มาโบสถ์เป็นเวลา10 ปี 그 일요일 아침에 ในเช้าวันอาทิตย์นั้นครับ 아버지 좋은 차 빌려다가 เขาไปยืมรถของ 그 자매 집에 가서 ของคุณพ่อรถที่ดี 그 자매를 모시고 와서 ไปที่บ้านของซิสเตอร์คนนั้น แล้วไปรับซิสเตอร์คนนี้ 둘이 มา 저 뒤에 앉아가지고 예배를 보고 있더라고요. แล้วนั่งกันอยู่2 คนอยู่ด้านหลังและนับสการครับ 예, 이런 이상한 일도 있어요. ก็มีเรื่องที่แปลกแบบนี้เกิดขึ้นนะครับ 그리고 두 사람은 재작년 10월 달에 결혼해서 지금 잘 살고 교회도 잘 나오고 있습니다. ทั้ง2 คนนี้ก็แต่งงานเมื่อ2 ปีที่แล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็แต่งงานแล้วก็อยู่อย่างดีนะครับ 여러분 저는 이렇게 생각합니다. ผมคิดอย่างนี้ครับ 하나님의 일하심은 การทำงานของพระเจ้า 하나님의 역사하심은 การทำงานของพระเจ้า 하나님의 말씀을 듣고 คือฟังพระคำของพระเจ้า 그대로 받아들이는 거라고 생각합니다. และรับตรงๆนั้นเองครับ 아멘. อาเมนไหมครับ 자, 왜냐하면 저에게 그런 일들이 그런 역사가 일어나는 거죠. เพราะกับผมก็มีการทำงานแบบนี้เกิดขึ้นครับ 제가 목사님에게 관념을 내려놓는 걸 배웠어요. ผมได้เรียนรู้การวางกรอบความคิดลงครับ 그리고 자, 가자. 그리고 제가 제 관념도 내려놓고 제가 그 형제를 대하고 그 자매를 대하였어요. ผมได้วางกรอบความคิดของผมลงและอยู่ต่อหน้าซิสเตอร์คนนั้นและบราเดอร์คนนี้ 그리고 저는 그 두 형제 자매를 얻었습니다. ผมก็ได้รับบราเดอร์ซิสเตอร์2 คนนี้ค 저는 รับ 이런 생각을 합니다. ผมได้คิดอย่างนี้ครับ 내 어떤 기준과 내 관념을 가지고 많은 사람을 잃어버렸구나. เพราะกรอบความคิดของผมได้สูญเสียคนมากมายไปนี่เอง 예, 그걸 제가 목사님을 통해서 알게 됐어요. ผมได้รู้สิ่งนี้โดยผ่านทางอาจารย์ครับ 여러분 오늘 제가 그 마태복음 14장을 읽었는데요. ทุกท่านครับวันนี้ผมได้อ่านในมัทธิวบทที่ 저는 이런 생각을 해봤습니다. 14และผมได้ลองคิดอย่างนี้ครับ 자, 거기에 두 부류의 사람이 있는데요. ในที่นั้นมีคน2 ประเภทนะครับ 자, 예수님이 무리를 걸어올 때, เมื่อตอนที่พระเยซูเดินบนน้ำ 자, 두 부류의 사람들이 있어요. มีคน2 ประเภทครับ 자, 무리를 걸어오는 예수님을 보고 유령이라고 무서워하는 부류가 있고요. มีประเภทหนึ่งก็คือเมื่อเห็นพระเยซูเดินบนน้ำก็บอกว่าเป็นผีและกลัว 자, 한 부류는 바로 베드로입니다. และอีกประเภทหนึ่งคือเปโตรครับ 여러분, 베드로는 그 무리를 걸어오는 예수님을 보고 เปโตรเมื่อเห็นพระเยซูที่กำลังเดินมา 자세하게 봤습니다. แล้วได้ดูอย่างละเอียด 유령이 아니었어요. และก็ไม่ใช่ผี 예수님이셨어요. เป็นพระเยซูครับ 그러면서 베드로가 이야기합니다. เปโตรก็เลยพูดครับ 자, 만일 주시거든 ถ้าเป็นท่าน 나를 명하사 ทรงสั่งฉัน 무리로 오라 하소서. ให้เดินบนน้ำ 여러분 이게 바로 베드로가 예수님을 대하는 태도예요. นี่คือท่าทีที่เปโตรมีต่อพระเยซูครับ 자, 사람들은 무리를 걸어오는 예수님을 제대로 보지 않고 유령이라고 두려워했고 ผู้คนมากมายไม่ได้มองดีๆครับว่าคืออะไรแต่ก็ได้บอกว่าเป็นผี 여러분 베드로는 무리를 걸어오는 예수님을 정확하게 보고 แต่เปโตรได้เห็นพระเยซูที่เดินบนน้ำนี้อย่างชัดเจน 베드로 자기도 무리를 걷고 싶은 거예요. เปโตรตัวเขาเองก็อยากจะเดินบนน้ำด้วยครับ 그러니까 만일 주시어든 나를 오라 하소서. เขาเลยบอกว่าถ้าเป็นท่านจริงให้ฉันมา 여러분 예수님이 뭐라고 했습니까? แล้วพระเยซูบอกว่าอะไรครับ 오라 하시니. ทรงบอกว่าให้มา 여러분 예수님은요 그 베드로를 무리로 오기를 바라셨던 거예요. คือพระเยซูต้องการที่จะให้เดินบนน้ำมาครับ 왜 무리로 오라고 했을까요? ทำไมถึงให้เดินมาบนน้ำครับ 여러분 무리를 걷게 하고 싶은 거죠. อยากจะให้เดินอยู่บนน้ำนั่นเองครับ 저는 이런 생각을 했어요. ผมได้ลองคิดอย่างนี้ครับ 예수님은 베드로에게 무리를 걷게 하고 싶어 하셨구나. อ๋อพระเยซูทรงอยากจะให้เปโตรเนี่ยเดินบนน้ำ 이게 바로 예수님의 마음이구나. นี่คือจิตใจของพระเยซู 여러분 예수님은 저와 여러분들에게 무엇이든지 하고 싶어 하시는 거죠. ทุกท่านครับพระเยซูอยากจะทำทุกอย่างกับผมและทุกท่าน 이렇게 생각할 겁니다. 사람들은. แต่ผู้คนจะคิดอย่างนี้ครับ 자, 베드로를 보고 두 부류가 이렇게 생각할 거예요. เมื่อเห็นเปโตรแล้วจะมีคนสองประเภทเกิดขึ้นครับ 대단하다고 생각하는 부류가 있을 거고 จะมีกลุ่มคนที่คิดว่าสุดยอดเลย 자기도 그렇게 하고 싶어하는 그런 부류가 있을 거고 แล้วคงจะมีกลุ่มคนที่ฉันเองก็จะทำอย่างนั้นบ้าง 저 베드로 또 설친다. เฮ้ยเปโตรนั้นโอ้ยทำ
สร้างงานอีกแล้ว 좀 가만히 좀 있지 왜 또 저리 설치는 거야? อยู่นิ่งๆไม่ได้เหรอทำไมต้องสร้างงานมาอีกแล้ว 아마 그렇게 하는 부류가 있을 อาจ 겁니다. จะมีกลุ่มประเภทนี้ครับ 근데 여러분 예수님의 마음은 แต่ใจของพระเยซู 무리로 걸어오는 게 예수님의 마음이었어요. การเดินบนน้ำนั้นเป็นจิตใจของพระเยซู 그 예수님의 마음을 이 베드로는 그대로 이제 예수님과 마음을 합친 거고요. แล้วเปโตรก็ได้รวมจิตใจกับพระเยซูบนน้ำนั้น 네, ครับ 여러분 우리도 똑같습니다. ทุกท่านครับพวกเราก็เหมือนกัน 네, ครับ 어떤 일들 앞에 ไม่ว่าจะอยู่ต่อหน้าอะไร 네, 부담스러워하는 사람이 있고 จะมีคนที่หนักใจ 예, 부담스러우면 무섭죠. หนักใจก็กลัวถูกไหมครับ 근데 어떤 사람은요 แต่คนบางคน 꼭 마치 베드로가 무리를 걸어가고 싶은 것처럼 เหมือนกับเปโตรที่เดินบนน้ำเลยครับ 그럼 부담을 넘어서 ก้าวข้ามความหนักใจ 뭐 무슨 일이든지 하고 싶어하는 사람들이 있을 겁니다. และจะมีกลุ่มคนที่อยากจะทำทุกอย่างครับ 여러분 예수님은 어떤 마음을 가지고 계실까요? และคิดว่าพระเยซูจะมีจิตใจแบบไหนครับ 아마 무슨 일이든지 발걸음을 내딛고 그 담대하게 คงจะเป็นจิตใจที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็คงจะทำด้วยความกล้าหาญ 예, 하기를 원하시겠죠. ต้องการที่จะให้เราเป็นคนแบบนั้นนะครับ 예, 이번에 우리 이 태국에서 글로벌 캠프가 있는데요. ในครั้งนี้ก็มี global camp ที่ประเทศไทย 저는 굿뉴스코 이제 우리 학생들 이렇게 때문에 왔습니다. ผมได้มาที่นี่เพราะนักเรียนของเราที่ 그래서 오늘 또 ไป 여러분들 Good News Co มา 앞에 이렇게 설 수 있어서 감사하고요. และรู้สึกขอบคุณมากที่สามารถยืนอยู่ต่อหน้าทุกท่านได้แบบนี้ 이런 복음의 일들 앞에 참 부담스러운 일들이 많이 있을 겁니다. ในงานของข่าวประเสริฐก็มีงานที่ทำให้เราหนักใจก็เยอะนะครับ 그러나 하나님이 또 이번에도 분명하게 우리에게 놀라운 역사를 일으키실 줄 믿습니다. แต่ครั้งนี้เองก็เชื่อว่าพระเจ้าจะทรงทำงานกับเราเหมือนกันครับ อาเมน อาเมนไหมครับ 예, 기도드리겠습니다. ครับจะอธิษฐานนะครับ 하나님 아버지 감사합니다. ขอบคุณพระเจ้าบิดามากครับ 우리에게 은혜를 베풀어 주셔서 감사합니다. ขอบคุณที่ทรงให้ความเมตตากับเรา 많은 복음의 일들 앞에 ต่อหน้างานของข่าวประเสริฐที่มาก 우리를 มาย 써 주셔서 감사합니다. ขอบคุณที่ตั้งเราขึ้นครับ 우리 태국 글로벌 캠프를 축복하시고 ขอทรงโปรดอวยพร global camp ประเทศไทย 또 우리 태국 우리 형제자매들을 축복하시고 และอวยพรสมาชิกที่คริสตจักรประเทศไทย 또 종을 통해서 복음이 전해질 수 있도록 하나님이 축복해 주시길 바랍니다. และขอพระองค์ทรงโปรดอวยพรที่จะให้มีข่าวประเสริฐได้แพร่ 많은 หลายไป 학생들이 와서 복음을 듣기를 원합니다. ต้องการที่จะให้นักเรียนมากมายมาและได้ฟังข่าวประเสริฐ 또 구원을 받아서 교회에 더해지기를 바랍니다. แล้วต้องการที่จะให้มีคนได้การชำระบาปแล้วมีคน 모든 มากขึ้นใน 캠프를 โบสถ์ 하나님께서 축복해 주실 줄 믿습니다. ก็เชื่อว่าพระเจ้าจะทรงโปรดอวยพรทุกแคมป์ 감사를 드리면서 예수님의 이름으로 기도드렸습니다. ขอบคุณมากครับอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์ 아멘. อาเมน 감사합니다. ขอบคุณครับ